สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจีชนะครับกลับมาอยู่กับในคลิปนะครับสอนผู้เล่นใหม่นะครับเกี่ยวกับการต่อสู้ PVP นะครับว่าต้องเล่นยังไงมีระบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับเนื้อหาส่วนใหญ่นะครับผมจะทำเป็น PowerPoint ควบคู่กับภาพบรรยากาศในเกมแล้วก็วิธีการเล่นภายในเกมควบคู่กันไปนะครับผมจะขอปูพื้นฐานให้เพื่อนก่อนละกันครับพื้นฐานการต่อสู้นะครับในเกม Battle Mobile จะแบ่งปัจจัยหลักๆนะครับเป็น 4 ปัจจัย 1 คือ Crowd Control หรือการควบคุมครับ 2. การเคลื่อนที่ Movement 3. โหมด PVP ต่างๆ และ 4. Combo นะครับโดยที่ Crowd Control นะครับหรือ CC ที่เราจะเรียกสั้นๆกันนะจะแบ่งเป็น 2 สายคือสายจู่โจมกับสายป้องกันนะครับผู้เล่นควรรู้ว่าสกิลไหนติดสถานะ Crowd Control ไหนบ้างนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเล่นโหมดต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นช็อตสตันนู่นนี่นั่นเพื่อนๆต้องเรียนรู้เพื่อจะเข้าใจระบบตัวเกมให้มากยิ่งขึ้นนะครับระบบ Crowd Control นะครับหรือ CC นะครับจะแบ่งเป็น 2 สายหลักคือสายจู่โจมกับสายป้องกันนะครับ Offensive กับ Defensive นะครับสายจู่โจมนะครับจะมีหน้าที่ทำให้ศัตรูติดสถานะต่างๆนะครับเช่นช็อตสตันกระเด็นสลบลอยล้มลงแข็งและก็จับนะครับสายป้องกันนะครับทำหน้าที่ป้องกันเอฟเฟกต์จากสายจู่โจมนะครับไม่ว่าจะเป็นคงกระพันลดความเสียหายหายตัว Super Armor ป้องกันหน้าและก็ไม่สามารถจับได้นะครับแล้วแต่ละอย่างทำหน้าที่อย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับคาคอนโทรลสายจู่โจมนะครับทำหน้าที่ทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นช็อตสตันกระเด็นสลบลอยล้มลงแข็งแล้วก็จับนะครับมาจากการใช้สกิลของตัวละครโดยแต่สกิลจะมีสถานะการใช้แตกต่างกันไปนะครับจากรูปที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับดูที่กรอบสีแดงนะครับว่าจะติดสถานะอะไรบ้างเช่นด้านซ้ายมือสุดศัตรูจะติดสถานะสตันนะครับเมื่อโจมตีสำเร็จตรงกลางศัตรูจะแข็งเมื่อโจมตีครั้งแรกสำเร็จจะกระเด็นเมื่อโจมตีครั้งที่2สำเร็จและก็จะสลบเมื่อโจมตีครั้งสุดท้ายสำเร็จนะครับขวามือจะมีศัตรูล้มลงเมื่อใช้ทักษะจับสำเร็จนะครับแบบนี้เป็นต้นอันนี้เขาเรียกว่าคาวคอนโทรลสายจู่โจมนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปภาพให้ดูเป็นตัวประกอบนะครับคือทางฝั่งตัวละครเรากับศัตรูนะครับเมื่อเราใช้สกิลอะไรก็ตามนะครับศัตรูจะโดนสถานะพวกคาวคอนโทรลที่มีให้มาในแต่ละสกิลนะครับเช่นช็อตก็จะมีสถานะรูปร่างเป็นแบบที่ผมโชว์เพื่อนได้ดูเลยเป็นทำให้ศัตรูติดสถานะช็อตเป็นเวลา1 วิศัตรูจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยต่อมาสตันและแข็งมันคืออันเดียวกันนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะสตัน 1-2 วิไม่สามารถทำอะไรได้โดย2สถานะนี้คือสถานะเดียวกันนะครับไม่สามารถใช้ต่อคอมโบกันได้คือถ้าสตันแล้วแข็งต่อแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายการเชนคอมโบอีกทีหนึ่งนะต่อมากระเด็นเป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูติดสถานะกระเด็นถอยหลัง1 วิไม่สามารถทำอะไรได้เช่นเดียวกันครับต่อมาครับสลบลอยล้มลงเป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูติดสถานะล้มลงเป็นเวลา 1-2 วิแต่ละตัวละครสามารถล้มลงแล้วลุกขึ้นมาเวลาไม่เท่ากันนะครับไม่สามารถทำอะไรได้เลยจำไว้ว่าสถานะนี้3สถานะนี้นะคืออันเดียวกันใช้ต่อคอมโบไม่ได้แต่สลบนะครับพอโดนแล้วศัตรูจะกระเด็นไปด้านหลังหน่อยหนึ่งนะต่อมาสุดท้ายครับคือจับดูที่รูปด้านซ้ายมุมล่างสุดนะครับเป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูโดนจับขึ้นอยู่กับสกิลของแต่ละชื่อว่าจะจับนานหรือไม่นานด้วยนะมืออาชีพก็ไม่มีจับเลยไม่สามารถป้องกันได้เลยยกเว้นบางสกิลที่บ่งบอกอยู่ว่าป้องกันการจับขณะใช้สกิลแบบนี้เป็นต้นนะครับสายป้องกันนะครับ Crowd Control นะครับทำหน้าที่ป้องกันเอฟเฟกต์สายจู่โจมคือคงกระพันลดความเสียหายหายตัว Super Armor ป้องกันหน้าไม่สามารถจับได้โดยจะขึ้นอยู่แต่ละสกิลและโหมดนะครับว่าโหมดไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับสิ่งที่เพื่อนควรรู้ไว้นะครับเมื่อมีข้อความที่ชื่อว่าเมื่อเข้าสู่สังเวียนจะไม่รับผลคือโหมดประชันทั่วไปสังเวียนชิมบัลลังก์วีรบุรุษแห่งคาเคียแล้วก็สนามประชันกระชับมิตรนะครับโหมดเหล่านี้มันจะมีบางสกิลที่ไม่รับผล Defensive หรือสายป้องกัน Crowd Control เข้ามาใช้นะครับให้ดูที่รูปซ้ายมือนะครับจะเห็นได้ว่ามีสถานะป้องกันด้านหน้าระหว่างใช้ทักษะเมื่อเข้าสู่สังเวียนจะไม่รับผลแปลว่าถ้าเข้า C โหมดที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้จะไม่รับผลป้องกันหน้าต่อมาตรงกลางครับเช่นเดียวกันมีป้องกันด้านหน้าแต่เข้าสู่โหมดสังเวียนเมื่อไหร่ไม่รับผลคือมีป้องกันนะครับขวามือ Super Armor ขนาดจับแบบนี้แปลว่า
เราสามารถได้รับผลซูเปอร์อาร์เมอร์นะครับขณะจับเราสามารถใช้ได้ทั้งในสังเวียนและนอกสังเวียนนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปอธิบายแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปวิธีการเล่นให้ดูนะ Defensive นะครับซูเปอร์อาร์เมอร์ทำหน้าที่อะไรป้องกันสถานะทุกอย่างนะครับที่ผิดปกติของศัตรูทุกรูปแบบไม่ว่าเป็นช็อตสตันกระเด็นแบบเนี้ยพวกเนี้ยมันคือสถานะโจมตีใช่ไหม Offensive นะครับถ้าเราใช้สกิลที่มีคำว่า Super Hammer เราจะไม่โดนช็อตไม่โดนสตันไม่โดนอะไรเลยนะครับยกเว้นอย่างเดียวคือจับจะมีอยู่แค่ไม่กี่สกิลเท่านั้นที่สามารถป้องกันการจับได้นะครับต้องไปดูว่าอาชีพนั้นมีหรือไม่นะจากรูปนะครับด้านซ้ายมือตัวละครเรานะครับโจมตีเข้าไปนะครับเป็นสกิลเป็นสถานะช็อตสตันกระเด็นสลบปุ๊บศัตรูมีซูเปอร์อาร์เมอร์อยู่ศัตรูจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับยกเว้นแต่โดนดาเมจเท่านั้นนะครับต่อมาครับป้องกันด้านหน้านะครับหมายถึงอะไรเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับไปยังศัตรูที่ศัตรูนั้นใช้ระบบป้องกันด้านหน้าของสกิลด้านหน้าของศัตรูที่เราโจมตีไปศัตรูจะไม่โดนอะไรเลยทั้งดาเมจนะครับและก็ CC ป้องกันด้านหน้าของแต่ละอาชีพจะมีทักษะอยู่แค่ไม่กี่ทักษะเท่านั้นแล้วก็ระยะความกว้างของทักษะก็จะไม่เท่ากันด้วยพูดง่ายคือป้องกันด้านหน้าป้องกันทุกอย่างทั้งดาเมจทั้ง CC จะไม่โดนศัตรูเลยนะครับถ้าศัตรูใช้งานตัวนี้อยู่ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องหาจังหวะการใช้งานนะครับการป้องกันด้านหน้าให้ดีๆนะครับแต่มันไม่สามารถการจับได้เช่นเดียวกับซูเปอร์อาร์เมอร์นะครับต้องระวังกันไว้ Defensive อีกอันหนึ่งนะครับลดความเสียหายเป็นสถานะลดความเสียหายแต่ไม่ได้ป้องกันเอฟเฟกต์นะครับของพวกโจมตีพวกช็อตสตันไม่กันโดยส่วนใหญ่แล้วสถานะลดความเสียหายนี้จะมาพร้อมกับสกิลที่มี SA อยู่แล้วเสมอนั้นมันเลยป้องกันพวกช็อตสตันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับลดความเสียหายผมจะขอย่อๆว่า RD นะแค่ลดความเสียหายเฉยส่วนใหญ่จะอยู่ในสกิลที่มี SA อยู่แล้วหรือฟอนต์การ์ดอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นสถานะ Invis หรืออมตะเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับต่อมาครับ Defensive คงกระพันนะครับเป็นสถานะอมตะนะครับพูดง่ายคือถ้าเรากดปุ่มหลบจะมีสถานะนี้เป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็มีอยู่ในบางสกิลในบางอาชีพเท่านั้นคือไม่โดนอะไรเลยดาเมจ14ไม่โดนนะครับสุดท้ายครับหายตัวเป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรานั่นเองนะครับแต่ยังโดนดาเมจอยู่นะครับแล้ว CC ได้อยู่ต่อไปผมจะเป็นการสาธิตแล้วนะครับโอเคครับผมเข้ามาอยู่ในสนามประลองกับบอทนะครับหรือหุ่นไว้สำหรับทำ CC นะครับทีนี้ในโหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดสำหรับนอกสังเวียนแปลว่าทุกสกิลนะครับที่มีผลบอกว่าไม่สามารถเข้าใช้ได้ในโหมดสังเวียนแบบนี้ดูที่มุมซ้ายบนผมนะเมื่อเข้าสู่สังเวียนจะรับผลดูสกิลนี้ถ้าอยู่ข้างนอกที่ผมอยู่แบบนี้แปลว่ามันได้ผลอยู่นะครับก็คือผมป้องกันด้านหน้าดูนะครับผมใช้สกิลเพื่อจะเห็นสถานะป้องกันด้านหน้าเกิดขึ้นนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าสถานะนะครับพวก Defensive นั่นเองโดยสกิลนี้นะครับผมกลับมาที่หน้าสกิลก่อนนะสกิลนี้นะครับวิชาดาบราชวงศ์ของโนวามันได้อะไรบ้างมาดูกันครับโดยที่แต่สกิลนะครับจะมีทั้งผล Offensive และ Defensive บางสกิลก็จะไม่มี Defensive บางสกิลก็จะมี Offensive นะครับแล้วแต่อาชีพแล้วแต่สกิลนะครับบอกไปก่อนสกิลนี้มีทั้งผลนะครับจู่โจม Offensive ก็คือสตัน Defensive คือป้องกันด้านหน้านะครับอันนี้มาดูกันครับผมใช้สกิลนี้ไปปุ๊บศัตรูติดสถานะสตันแล้วก็กระเด็นนะครับตามที่คำอธิบายเลยนะของสกิลนี้ดังนั้นเมื่อเรากดใช้ไปเนี่ยมันมีทั้ง Defense แล้วก็โจมตีนะครับต่อมานะครับผมจะใช้สกิลให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแต่สกิลนั้นจะมีผลที่แตกต่างกันไปนะครับป้องกันด้านหน้านู่นนี่นั่นแบบนี้เห็นไหมนี่นะครับก็คือความหลากหลายของการเล่นอาชีพในเกม Battlefield Mobile นะครับโอเคครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับจับตาสกิลปล่อยม้าผมนะครับสกิลที่อยู่ข้างบนตอนนี้ม้าผมขยับอยู่นะครับกดใช้ไปเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีสกิลนะครับที่มีผล Super Armor อยู่นะครับเมื่อใช้ทักษะในนอกสังเวียนนี้ต่อไปผมจะเข้าไปอยู่ในโหมดที่ใช้ในสังเวียนนะครับว่ามันมี SA ไหมมาดูกันครับผมจะไปเล่นในโหมดวิลเลอร์บุรุษแห่งคาเคียนะครับในโหมดนี้นะครับเขาเรียกว่าโหมดในสังเวียนนะครับแพ้ไม่เป็นไรนี้ผมจะทดสอบให้เพื่อนได้ดูกันนะครับผมจะปล่อยสกิลม้าไปครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมไม่มี SA เกิดขึ้นนะครับผมใช้สกิลจับครับปุ๊บแบบนี้จะเห็นว่ามี SA
ปล่อยม้าไม่มี SA นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับต่อมาผมใช้สกิลไม้ทีครับโอเคไม่มีประมาณนี้นะครับนี่คือข้อแตกต่างระบบในสังเวียนและนอกสังเวียนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีอะไรบ้างนะครับต่อไปปัจจัยที่3ครับมูเมนต์ครับการเคลื่อนที่ทำไมการเคลื่อนที่ถึงมีผลในการต่อสู้เพราะว่าเอาไว้ไล่ล่าหนีทิ้งระยะเพื่อรอการเข้าทำในรอบต่อไปเป็นต้นอันนั้นในแต่อาชีพจะมีคอมโบเฉพาะในสังเวียนและนอกสังเวียนนะครับอย่ามุ่งแต่เข้าปะทะจนไม่รู้ว่าศัตรู CP มากกว่าเราไหมหรือสเต็ปดีกว่าเราไหมไม่งั้นมีแต่ตายครับเมื่อเข้าไปในแต่ละอาชีพนะครับจะมีสกิลเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นโนวาของผมเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ3สกิลนะครับสกิลนี้แบบนี้นะครับแล้วก็สกิลนี้อีกสกิลหนึ่งครับแบบนี้ดังนั้นเพื่อนๆนะครับจะต้องไปจัดรูปแบบการเคลื่อนที่ของแต่ตัวละครให้ดีนะครับว่าหลังจากใช้สกิลนี้เพื่อเคลื่อนที่แล้วควรใช้สกิลไหนเพื่อเคลื่อนที่ต่อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในการเล่นโหมด PVP ต่างๆนะครับการเคลื่อนที่การไล่ล่าการไล่ตามศัตรูนะครับจะมีคอมโบแตกต่างกันไปนะครับในที่นี้ดังนั้นอย่าลืมไปฝึกกันจัดเล่นสกิลให้ดีเพื่อผลประโยชน์ในการ PVP ที่ดีที่สุดของแต่ละอาชีพของท่านนะครับต่อมาครับโหมด PVP ต่างๆนะครับก็คือจะขอแบ่งเป็น2หัวข้อหลักคือในสังเวียนกับนอกสังเวียนที่ผมพูดบ่อยๆก่อนหน้านี้ในสังเวียนนะครับมีอะไรบ้างประชันทั่วไปสังเวียนชิมบัลลังก์วีรบุรุษแห่งคาเคียและก็สนามประชันชับมิตรนะครับหรือ PP 1กับเพื่อนๆนะครับนอกสังเวียนก็คือแผนที่ทั่วไปนะครับสนามรบลาโมเนสพระอาทิตย์ดวลอิสระซ้อมทักษะดวงอาทิตย์สีดำสนามรบอสุนัขศึกต่อสู้กิลเป็นต้นเอาง่ายๆครับนอกเหนือจากในสังเวียนด้านบนแล้วที่เหลือคือนอกสังเวียนทั้งหมดนั่นเองนะครับดังนั้นแต่สกิลจะมีผลในหรือนอกขึ้นอยู่กับโหมดต่างๆที่ผมอธิบายณตอนนี้นะครับในสังเวียนนะครับก็จะมีโหมดอะไรบ้างผมบอกไปคือวีรบุรุษประชันทั่วไปชิมบัลลังก์และก็สนามประชันกระชับมิตรกับเพื่อนๆนะครับโดยที่ในโหมดนี้จะมีบางสกิลและบางทักษะจะไม่รับผล Defensive พวก SA ฟอนต์การ์ดแบบนี้เป็นต้นนะครับต่อมานอกสังเวียนนะครับก็จะมีลาโมเนสสนามพระอาทิตย์อิสระทักษะนะครับแบ็กซันหรือดวงอาทิตย์สีดำแล้วแต่จะเรียกนะครับศึกต่อสู้กิลลีกและสนามรบอสุนัขนะครับหมวดพวกนี้นะครับในระหว่างที่พวกสกิลที่ไม่มีผล Defensive พวก SA ฟอนต์การ์ดเนี่ยแต่ถ้ามาอยู่ในโหมดนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีใช่ไหมแต่ทุกอาชีพจะมี SA และฟอนต์การ์ดไม่เท่ากันนะครับข้อควรระวังเลยย้ำอีกทีแต่ละอาชีพมี SA และฟอนต์การ์ดไม่เท่ากันอย่าลืมไปพิจารณาก่อนนะครับต่อมาครับโหมด PVP ไหนบ้างนะครับไม่ใช้ CP ก็จะมีวีรบุรุษแห่งคาเคียแล้วก็ประชันทั่วไปนะครับเท่าเทียมหมดยกเว้นฝีมือต่อมาการทำคอมโบนะครับการทำคอมโบนั้นจะแบ่งเป็น2สายหลักคือในสังเวียนกับนอกสังเวียนนั่นแหละที่ผมบอกไปนะครับเหตุผลเพราะอะไรเพราะอย่างผมบอกไปมีpassive effect นะครับ defensive ไม่เท่ากันแต่แล้วตัวละครนะครับมีไม่เท่ากันต้องจัดเรียงคอมโบที่แตกต่างกันออกไปนะครับต่อมาการคอมโบนะครับโดยที่ถ้าในสังเวียนเนี่ยเราจะเรียงตามสถานะที่ดีที่สุดก็คือเรียงตามนี้นะครับช็อตสตันกระเด็นสลบลอยล้มลงอันนี้อยู่เดียวกันแล้วก็อะไรก็ได้โจมตีไปนะครับนี่คือการเรียงสถานะคอมโบที่ดีที่สุดในสังเวียนต่อมาคอมโบที่2นะครับแบบตัวที่มีจับก็จะเป็นช็อตสตันกระเด็นสลบอะไรก็ได้นะครับสกิลไปจากนั้นจับแล้วก็ใช้สกิลอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับในสังเวียนการคอมโบแบบนี้จะมีไม่เหมือนกันนะครับในแต่อาชีพคำถามจำเป็นไหมที่ต้องเรียนสถานะผิดปกติแบบที่บอกไปนะครับคำตอบคือไม่เพราะสู้ชีพมันทำแบบนั้นไม่ได้ทั้งหมดครับต้องบอกไว้ก่อนเลยคำถามต่อมาแล้วมันมีมาชีพไหมที่สามารถบนนะครับซูเปอร์อาร์เมอร์ฟอนต์การ์ดทุกอย่างแบบใช้สกิลนี้ปุ๊บต่อด้วยสกิลนี้แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยวนกลับมาใหม่ต้องบอกว่าไม่ครบทุกอาชีพบางอาชีพจะมีการวน SA หรือฟอนต์การ์ดได้ตลอดเวลาทำให้อาชีพมันโกงมากๆในระบบสังเวียนคือมันไม่ล้มเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นมันจะเกิดความไม่เท่าเทียมแบบนี้ในสังเวียนค่อนข้างเยอะนะครับต่อมานอกสังเวียนนะครับไม่มีการเรียงลำดับสถานะผิดปกติที่แน่นอนแต่จะใช้สกิลตามสถานการณ์มากกว่าใช้สถานะผิดปกตินะครับเช่นสถานการณ์ที่1นะครับเรามี1คนเรามีศัตรูเจอกันทั้งหมด3คน1 รุม 3โดยศัตรูทั้ง3คน CP ต่ำกว่าเราสามารถเข้าทำได้อย่างนี้คือเคลื่อนที่
เพื่อทำดาเมจใช้สกิลที่รุนแรงที่สุดจากนั้นตามด้วยสกิลอีกสกิลหนึ่งกดหลบและเคลื่อนที่หนีออกมาเพื่อรอคูลดาวน์สกิลนะครับและก็ประเมินแบบนี้เป็นต้นดังนั้นนอกสังเวียนมีคอมโบที่ไม่แน่นอนแล้วแต่อาชีพแล้วแต่ศัตรูที่เราเจอนะครับต่อมาสถานการณ์ที่2นะครับเรามี1คนศัตรูมี3คนโดยที่ศัตรูนั้น CP สูงกว่าเราหมดเลยสิ่งที่ควรทำนะครับเกมนี้คือเคลื่อนที่เพื่อหนีและหนีเพราะคุณไม่สามารถเอาชนะศัตรูที่ CP มากกว่าเราได้ถึง3คนนะครับในเวลาเดียวกันได้3 รุม 1แถมเรา CP ต่ำกว่าเข้าไปก็มีแต่ตายครับสถานการณ์ที่3นะครับเรามี3ศัตรูมี1โดยที่ศัตรู1คนนี้ CP สูงกว่าเพื่อนเราทั้งหมดรวมเราด้วย3คนนะง่ายๆครับคือให้เพื่อนที่มีสกิลป้องกันหน้าเยอะที่สุดหรืออมตะเยอะวิ่งเข้าใส่ครับเพื่อนศัตรูใช้สกิลใส่คนนั้นอีก2คนเข้าทำถ้ามีตัวจับก็จับซะเพื่อให้เพื่อนช่วยลุมแบบนี้เป็นต้นนะครับเพื่อทำดาเมจเพื่อทำตีให้ศัตรูที่มี CP สูงกว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้แบบนี้เป็นต้นครับโอเคครับนี่ก็คือตัวอย่างคอมโบของอาชีพดาเมจที่ผมปรับตามแพทปรับบาลานซ์ล่าสุดเลยนะครับผมก็จะมีมูฟเซตแบบนี้ให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกช่องผมนะว่าควรจะทำยังไงนู่นนี่นั่นนะครับการเคลื่อนที่เล่นแบบไหนผมเตรียมให้หมดแล้วก็สามารถไปสนับสนุนผมได้นะครับตอนนี้มีครบทุกอาชีพแล้วเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะครับบริการเติมเกมมือถือทุกชนิดนะครับสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับเกม Battlefield Mobile นะครับทางร้านก็รับเติมเช่นเดียวกันอย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนนะครับเพราะราคาปรับเปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับที่จะเติมเงินที่ถึงร้าน Super Special Shop นะครับโอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับคลิปอธิบายการต่อสู้พื้นฐานระบบ PP ของเกม Battlefield Mobile นะครับสิ่งที่สำคัญกว่าผมที่ผมอธิบายภายในคลิปนี้นั่นก็คือประสบการณ์ในการเล่นครับอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะครับประสบการณ์มีค่ามากกว่าการนั่งดูคลิปผมเพียงอย่างเดียวอย่าลืมไปทดลองเล่นกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไหนชอบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม